เสียบเลยคำปมๆเลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะพอกันนี่แล้วครับมื้อนี้พี่น้องมาตำมึกกรอบแม่ทาขวดเอามาลูกมาเสียบเลยเราสิว่านั่งงาเขียวอีกงาเขียวกับมีครับนี่มีลวกใส่อันเทียมเจียวหอมใส่กระเทียมใส่หอมมาครับเดี๋ยวผมเอากระดาษทิชชู่นะมาพักคือเก่าห้องพักที่แม่เราปลูกไว้แล้วใครอยากสดก็สดก่อนนะผมสดน้ำเนี่ยขนาดน้ำลายไหลมาพี่น้องมากินน้ำกันนัวบ่เอามาผมกินแล้วดิเนี่ยเอาแม่ไม่กินน้ำเงินเดี๋ยวเวลากินก่อนเนี่ยเกลียดกับห่วงแล้ววันนี้มาว่าสันเกลียดกับมาเอามาน้ำกันหลดหาศอกเจ้าของหน้าบ่พอมาขอถ่ายคลิปอยู่หน้าเพิ่นวิวมันงามถ้าพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเกดคือทำงานดีแท้เนี่ยมาแรงเขียนอ้นตองห้องนี่นะลูกก้อนหนามาห่วงด้วยไม่น่ามากเพราะว่ามาเด้อสั่นห่วงเลยคงจะได้ยินเสียงคนผลงานแม่ดีป่ะเป็นยังทักดีเลยในวันจะมาได้ผลไปซื้อมากกับประมาณนี้แหละเพราะว่าน่าจะเฮ็ดไปคล้ายๆกันแล้วเพิ่นกับไปส่งเอาแพ็คใส่ถุงแล้วไปส่งอันนี้กันนี้แล้วเพิ่นว่าเนาะน้ำก่อนกลางมันมีกลางแล้วป่ะมีเสียมันมาห้องบรรยากาศดีเข้ามากินเขายังดึงออกอยู่เนี่ยกางปลาหมึกไม่มาเนี่ยกลางดิเนาะไม่เห็นตะกล้วยเราไม่มีกางนะลูกหมูยังมีกระดูกนะเธอแสบพี่น้องมาเด้ออยู่ไก่ก็กินพร้อมกันเด้อครอบครัวเขากินข้าวพร้อมกันเอาแม่บ้านยังกินง่ายกับหมูกล้วยบ่แมนแม่ป้อนเอาวันละแม่สิป้อนแม่สิยำป้อนอีกคำปมๆเลยก็อ่อนพักงามนี่พี่น้องงามไรหรือว่าไปปลูกแซนพุ่มแห้งงามแห้งหรือว่าพักโฟมแม่มันงามเฉพาะย่ำนี่งามตลอดเพราะว่าเขามันกินน้ำตลอดเด้บ่มันจะกินน้ำตลอดเลยเพราะคือพักกันอยู่ดินบ่เกี่ยวกับย่ำหนาวย่ำห่อนบ่คือว่าแล้วเนาะเขาก็ต้องมีค่าวิตามินมันเขาต้องซื้อวิตามินมาใส่มันปลูกลงดินเขาก็ต้องดินดีต้องปรุงดินอีกต้องปรับสภาพดินแม่นบ่แม่นท่านดินบ่ดีกับพ่องามอีกละเขาก็เลยปลูกใส่น้ำไว้ปลูกใส่น้ำมันก็มีวิตามิน3 อย่างกันด้วยลูกมื้อแดนที่ผ้าเห็ดบอกพิธีเห็ดนี่แม่
เราจะเฮ็ดมื้อใดผมจะไปเบิ่ง เฮ็ดซุมื้อ พี่น้องเพิ่นถามหาอยู่เด้แล้วให้เบิ่งอยู่บ่ บ่ได้ว่า มัน บ่ได้ เป็น แพ เคล็ ง ดลับ บ่ได้เป็นแพงเลยแต่แม่ยังสิเฮ็ดเป็นแล้วเนี่ย บ่แม่ไปจำสูตรมันเด้อก็มันลงดึก เราก็บอกวิธีเพราะว่าย่าเขาก็มาถามวางสั่นจังซี่แล้วก็ไปเฮ็ด ซ้อมให้กันไว้ละ แม่น เดี๋ยวอยู่ท้ายคลิปลงให้ได้ครับช่วง แม่ นี้ ว่าอันเดี๋ยวยายสิถ่ายคลิปออกเจ้าของออกนำเด้อยายแต่ยายออกหลายโอ้อายคนแนวสั่นอายหยัง คือแม่ตะกี้นั่นแหละท่านออกเรามีคนรู้จักเราอยากออกว่าทันมาเนี่ย ย่านพี่น้องเขาถามหานะพี่น้องอีหลีนี่มื้อใดลูกบ่พาถ่ายคลิปแม่ก็จะยายก็ว่าวันไหนสิพาแม่เฮ็ดคลิปแม่ก็อยากเห็นพี่น้องเฮาย่านพี่น้องเขาถามหาจังซี่นะ ช่วงนี้วางบ่ค่อยตรงกันนะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้เห็นคลิปเดี๋ยวออกกัน มื้อแรงว่างบ่ บ่ว่าง อืม มื้อหน้าซะ มื้อหน้าบ่โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวผมไปเบิ่งกล่องเบิ่งนึงนึกว่ากล่องดับไปละ น้ำมันน่ะแซ่บแซ่บ สดไหมทำยำเถอะพวกพี่ผมกินน้ำนะผมอยากกินน้ำขวดบรรยากาศดีดีบองภาคกันมากนะนกเจ้าบินเต็มเลยนกกระย่างนะ มันเห็นคนมามันเลยบินหนี้ ขาดอยู่แล้วนอนนี่ก็ได้แสบแสบตำเองแสบเอง เพิ่นยังว่าขาดสิได้บินมากขึ้นนกเจ้า บ่ ขาดสิบ่ได้เจ้าบินพายจังนกย่างมันบินหนี้เลยนกย่าง บ่ นกเจ้ามันสิบินมาเลยพุ่นน่ะกรอบดีอยู่พี่น้องกรอบอยู่จังซี่ล่ะแพ็กสิพอหนังหมูเฮ็ดสมเนาะ เดี๋ยวนี้ผมกินเผ็ดบ่ได้เลย สิแม่บ่ได้เห็นบ่ กินเผ็ดหลายบ่ได้มันเผ็ดเอาก็เป็นความผมบ่ล่ะไม่ยอมผมเรียนมุกซั่นบ่กินเผ็ดหลายบ่ได้มันเผ็ด เฉพาะบักหลาแล่นบ่หันล่ะแม่ แล่นบ่สู้แล้วซุมื้อนี้แล่นไป19กับเมื่อยสิได้เอิ้น1669เอากระดาษ เบิดบ่นี่ เป็นจังว่าอิ่ม อิ่มเนาะ น้ำก็ละกวดของบักหลาแล้ว ทำละพี่น้องสิว่าเอ้ยกินย่ำใดก็บ่เบิดจักเทื่อบัดนี้เบิดอยู่เด้อครับ กินแค่อิ่มพี่น้อง หลังกล้องนี่ ห เว้ ลัง ย กล้องก็คันอยากก็ย่างมากินอีก นี่นั่งกินซุ่มกันผู้เดียวเบิดแต่ว่าตอนในคลิปมันอิ่มซื่อ แซ่บ เอาเลยผม ร้านแม่ว่าย่าคือบ่ตำบักหุ่งว่าซั่นสิตำมื้อนี้ล่ะแต่ ไว้ตำฮงบ่มีบ่ฮงแน่ๆเลยตำแต่ปลาหมึกแล้วก็เป็นน้ำตำฮงอะไรไปป่านั่งอยู่ขากินแฮได้ครับรถกลับไปไกลมานี่ไงกลุ่มมาเลย โอ้ยอิ่มแล้ว แต่ฟิลดีบรรยากาศดี
เขียดก็ทำงานให้อยู่มื้อนี้ได้ค่าขนมเขาอยู่ดอก เพิ่นเอาน้ำเข้ามา ไปพี่น้องมื้อนี้พอกันเท่านี้เนาะครับมื้อหน้ามาพอกันใหม่ขอบคุณหลายๆนะครับที่มาเบิ่งให้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้เด้อครับคอมเมนต์มาได้เนาะครับทั้ง2ทั้ง3หม่องเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งทางใดก็ได้คอมเมนต์มาเด้อครับผมไปแล้วครับเอาแม่อวยพรให้พี่น้องครับเด้อ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวลอยนัวบ่ว่าอยู่ไสอยู่สปปลาวของเมืองนอกเมืองหน้า แม่น อยู่หม่องใดหม่องใดเฮากับพี่น้องกัน อยู่เมืองหนองเมืองหน้าอยู่ทั่วโลกพุ่นแหละครับพี่น้อง แม่นเฮามากินน้ำกันเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดน้ำกันมีแนวดีๆมีแนวใหม่ๆแปลกๆบ่แปลกแนวเคยเฮ็ดยายสิเฮ็ดให้เบิ่ง แม่น ให้พี่น้องเขามีสุขภาพแข็งแรงบ่เก็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อมีเงินทองไหลมาเทมาลำๆรวยๆสุขุสุขคน ครับ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อย่าลืม อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งแซ่บ แซ่บ ก็ไล่ต้นหัวใจ